ฝรั่งก็ยังชอบโลโซครับเอ๊ะพี่เสกพอจำได้ไหมครับว่าชื่อโลโซเนี่ยมันมายังไงฮะคำนี้ผมเมื่อก่อนผมเล่นประจำที่ฟรีบัสแถวๆราชดาครับนั่นคือ20กว่าปีที่แล้วนะครับฮะเสร็จแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยซึ่งเป็นนักร้องเนี่ยเขาจะไปงานไฮโซครับแล้วผมเนี่ยเป็นโลโซผมก็เลยกลับไปถึงบ้านก็เออชื่อนี้มันดีนะชื่อโลโซแล้วกันก็เลยตั้งชื่อว่าโลโซใช่ครับเพื่อนจะไปงานไฮโซไม่น่าจะเหมาะกับเราเพราะเรามันโลโซก็เลยกลายเป็นวงโลโซโลโซตั้งแต่นั้นเพราะผมเป็นโลโซโลโซก็ติดดินเนี่ยเกรงขาดเนี่ยเป็นพวกโลโซแล้วก็มีหัวใจที่เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายไม่เป็นครับยังไงก็ไม่เป็นไฮโซแต่ผมเชื่อว่าทั้งโลโซและไฮโซก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้